คือแบบลองนึกภาพตามดูนะครับสมมุติว่ามีร้านอาหารระดับประเทศอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านที่ทำเลดีมากอ่าฮะคนน่าจะเยอะน่าดูเลยใช่ไหมคะๆใช่ครับแบบคนแน่นตลอดเวลาเลยเครื่องดื่มนี่ขายดีจนทำสถิติใหม่ยอดขายรวมของร้านก็เติบโตทะลุเป้าหมายไปไกลมากฟังดูเป็นธุรกิจที่น่าจะกำไรอู้ฟู่เลยนะคะเนี่ยตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นครับแต่พอถึงช่วงสิ้นไตรมาสผู้จัดการร้านกลับเดินมาบอกว่าไตรมาสนี้เราขาดทุนนะ โหเอาจริงๆเป็นใครก็ต้องงงค่ะว่ามันเป็นไปได้ยังไงในเมื่อหน้าร้านขายดีขนาดนั้นเงินหายไปไหนหมดนั่นแหละครับ คือโจทย์หลักของการเจาะลึกชุดข้อมูลของเราในวันนี้เลย เรากำลังจะมาแกะรอยรายงานงบการเงินไตรมาส 2 ล่าสุด และสรุปงบครึ่งปีแรกของหุ้นยักษ์ใหญ่ค้าปลีกพลังงานและสถานีบริการอันดับหนึ่งของไทย อย่าง OR กันครับ น่าสนใจมากค่ะเพราะว่าข้อมูลเชิงประจักษ์ที่รายงานออกมายอดขายรวมไตรมาส 2ทะลุ 2.05 แสนล้านบาทเลยนะคะใช่ครับ แล้วกาแฟคาเฟ่อเมซอนที่เราคุ้นเคยกันดี ก็ทำสถิตินิวไฮแบบขายไปถึง 117 ล้านแก้วในไตรมาสเดียว โห117 ล้านแก้วคือเยอะมากๆค่ะแต่ก็นั่นแหละครับบรรทัดสุดท้ายของงบการเงิน กลับพลิกเป็นขาดทุนสุทธิกว่า 1,700 ล้านบาทเฉยเลยอ่าฮะตรงนี้แหละค่ะที่เป็นความย้อนแย้งที่ชวนให้ขมวดคิ้วจริงผมเลยอยากชวนมาวิเคราะห์กันครับว่า อะไรคือปัจจัยชู้ข่าวที่เข้ามากดดัน แล้วทำไมมุมมองจากสถาบันการเงินถึงยังมองว่านี่คือจุดต่ำสุดที่จะฟื้นตัวได้ๆคือสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกมากเลยค่ะของการทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าภาพลวงตาทางบัญชีอ๋อภาพลวงตาทางบัญชี แปลว่าเงินไม่ได้หายไปจริงๆหรอครับใช่ค่ะถ้าเราเจาะลงไปดูไส้ในกันจริงๆกระแสเงินสดจากการขายกาแฟหรือการเติมน้ำมันหน้าสถานีบริการเนี่ยมันไม่ได้ระเหยหายไปไหนเลยค่ะอ่าฮะแล้วตัวการหลักมันคืออะไรครับตัวการหลักที่เข้ามากระทบงบการเงินอย่างหนักก็คือฝั่งต้นทุนของธุรกิจน้ำมันหรือกลุ่มโมบิลิตี้นั่นเองค่ะอืมฮึถ้าเรากลับไปที่ภาพเปรียบเทียบร้านอาหารเมื่อกี้ มันเหมือนกับว่าหน้าร้านขายเครื่องดื่มได้กำไรเป็นก่อเป็นกใช่ค่ะถูกต้องเลยำอ่ะฮะแล้วยังไงต่อคะจนร้านเนี่ยต้องมาประเมินมูลค่าของที่เหลืออยู่ในตู้เย็นใหม่ แล้วพบว่ามูลค่ามันลดลง ก็เลยต้องบันทึกเป็นผลขาดทุนทางบัญชี แบบนี้เข้าใจถูกไหมครับเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยค่ะคือในโลกความเป็นจริงปัจจัยที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบโลกผันผวนรุนแรงในช่วงที่ผ่านมาก็คือความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางค่ะอ๋อพอราคาน้ำมันโลกปรับตัวลงรวดเร็ว บริษัทพลังงานทั่วโลกก็เลยได้รับผลกระทบใช่ไหมครับใช่ค่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องรับรู้สิ่งที่เรียกว่าขาดทุนจากสต็อกน้ำมันหรือ stock loss ค่ะซึ่งอธิบายง่ายๆ มันคือการขาดทุนจากการประเมินมูลค่าของที่ยังนอนอยู่ในถังเก็บ ไม่ใช่กระแสเงินสดที่ไหลออกจากกระเป๋าบริษัทจริงๆ ถูกไหมครับเป๊ะเลยค่ะซึ่งมันสวนทางอย่างสิ้นเชิงกับฝั่งธุรกิจไลฟ์สไตล์อย่างร้านกาแฟและร้านอาหารที่ยังคงทำกำไรเป็นเงินสดเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยแปลกดีนะครับ คือปกติเวลาเรามองสถานีบริการน้ำมัน เราจะนึกว่ากำไรหลักต้องมาจากหัวจ่ายน้ำมัน ก็นะคะหลายคนก็คิดแบบนั้นค่ะแต่รอบนี้กลายเป็นว่าน้ำมันคือตัวฉุดซะงั้น ทีนี้เพื่อให้ผู้ฟังทุกท่านเห็นสเกลของผลกระทบ เรามากางตัวเลขเชิงประจักษ์จากรายงานกันแบบชัดๆ ดีกว่าครับ ได้เลยค่ะเริ่มจากตัวเลขไหนดีคะเอาตัวเลขรายได้จากการขายและบริการในไตรมาส 2 ก่อนเลยครับ โตแตะ 256,667 ล้านบาท เติบโตขึ้น 16.8% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าถือว่าสูงมากนะคะ ใช่ครับ และที่สำคัญคือขยายตัวได้ในทุกกลุ่มธุรกิจด้วย ส่วนยอดสะสมครึ่งปีแรก รายได้รวมก็ขยายตัว 9.2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่ระดับ 381,793 ล้านบาทครับ คือถ้าดูแค่ฝั่งรายได้หรือท็อปไลน์เนี่ยถือว่าสอบผ่านและทำได้ดีมากๆเลยค่ะแต่ว่ามันมีจุดสะดุดตรงไหนครับจุดที่สะท้อนถึงแรงกดดันอย่างหนักก็คือกำไรจากการดำเนินงานก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายหรือที่เราเรียกกันติดปากว่า EBITDA ในไตรมาส 2 นั่นเองค่ะอ่ะฮะตัวเลขนี้มาทำไมล่ะครับตัวเลขนี้ปรับตัวลดลงถึง99.3%เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนค่ะคือเหลือเพียง53ล้านบาทเท่านั้นเองโอ้โหเดี๋ยวกลืนน้ำลายแป๊บนะครับลดลงไปเหลือ53ล้านบาทจากรายได้ตั้ง 200,000 ล้านเนี่ยนะเป็นการหดตัวที่รุนแรงมากนะครับใช่ค่ะรุนแรงมากสาเหตุหลักๆมาจาก2แรงบิดคั้นค่ะแรงแรกคืออุปสงค์พลังงานที่ชะลอตัวลง
แล้วแรงที่2นะครับ แรงที่ 2 ก็คือต้นทุนราคาน้ำมันที่ผันผวนอย่างที่เราคุยกันไปตอนแรกค่ะ สิ่งนี้แหละที่ลากให้ผลการดำเนินงานบรรทัดสุดท้าย พลิกเป็นขาดทุนสุดที่ส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่ 1,774.95 ล้านบาท หรือคิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นที่ 0.15 บาทใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ แต่ถ้าเราถอยออกมามองภาพกว้างขึ้น สรุปผลงานสะสมครึ่งปีแรกบริษัทก็ยังมีกำไรสุทธิสะสมรวมอยู่ที่ 639.80 ล้านบาทนะครับ ใช่ค่ะ ยังมีกำไรสะสมอยู่ ทีนี้ถ้าเรามาเลาะตะเข็บดูไส้ในของไตรมาส 2 กันให้ลึกขึ้น ตัวเลขที่ซ่อนอยู่คือ stop loss ที่สูงถึงราวๆ 8,900 ล้านบาทเลยนะคะ โห 8,900 ล้านเยอะมาก ยังไม่พอนะคะ ยังมีการบันทึกอีกก้อนหนึ่งคือ การปรับลดมูลค่าสินค้าคงเหลือหรือ NRV loss อีกราว 2,400 ล้านบาทด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เลยกดดันให้ส่วนต่างหรือค่าการตลาดเฉลี่ย ร่วงหล่นลงไปเหลือแค่ประมาณ 0.27 บาทต่อลิตรเท่านั้นเอง ใช่ค่ะ บางเฉียบเลยทีเดียว ขอขัดจังหวะนิดหนึ่งครับ ไอ้คำว่า NRV loss หรือการปรับลดมูลค่าสินค้าคงเหลือเนี่ย ในโลกความเป็นจริงมันทำงานยังไงครับทำไมถึงต้องมานั่งปรับลดมูลค่าของที่ยังไม่ได้ขายด้วย อ๋อ คือแบบนี้นะคะ ลองนึกภาพตามสมมุติว่าเราเป็นร้านขายเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้า เราซื้อเสื้อกันหนาวมาสต็อกไว้ในราคาต้นทุนตัวละ1,000 บาท กะว่าจะขายสัก 1,500 บาท กำไรตัวละ 500 สวยๆเลยครับ ใช่ค่ะ แต่ปรากฏว่าปีนี้อากาศดันไม่หนาวเลย แถมแฟชั่นก็เปลี่ยนไวมาก เสื้อแบบนี้ในตลาดลดราคากระหน่ำเหลือขายกันแค่ตัวละ 800 บาท เอ้าแบบนี้ก็แย่สิครับ ต้นทุนเรามาตั้ง1,100 นั่นแหละค่ะ ในทางบัญชีกฎกติกาสากลเขาบอกว่า เราไม่สามารถบันทึกมูลค่าเสื้อกันหนาวในสต็อกที่ตัวละ1,000 บาทได้อีกต่อไปแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะมูลค่าที่คาดว่าจะขายได้จริงหรือ net realizable value ที่เรียกย่อๆว่า NRV เนี่ยมันเหลือแค่ 800 บาทแล้วไงคะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เราเลยต้องรับรู้ส่วนต่าง 200 บาทตรงนี้เป็นผลขาดทุนทันทีค่ะ ทั้งที่เสื้อยังแขวนอยู่ที่เดิมและยังไม่ได้ขายออกไปเลย เห็นภาพชัดเจนเลยครับ มันคือการปรับป้ายราคาสินค้าในโกดังให้สะท้อนความเป็นจริงของตลาดตอนนี้นี่เอง ถูกต้องค่ะ ธุรกิจน้ำมันก็เจอสภาวะคล้ายๆกันเลย เมื่อราคาน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดโลกปรับลดลงเร็วกว่าต้นทุนที่ซื้อมาเก็บไว้นั่นเอง มิน่าล่ะ ค่าการตลาดเฉลี่ยถึงโดนบีบเหลือแค่ 0.27 บาทต่อลิตร ทีนี้นอกเหนือจากตัวเลขงบการเงินแล้ว มีอีกประเด็นหนึ่งในรายงานที่เตะตามากเลยครับ ประเด็นไหนคะ เรื่องของมติบอร์ดที่อนุมัติให้เลิกกิจการบริษัทย่อย 2 แห่งในต่างประเทศครับ ทั้งในสปป.ลาวและเวียดนามครับ อ๋อ เรื่องการปรับพอร์ตลงทุนใช่ไหมคะ ใช่ครับ คือในมุมมองของคนที่ติดตามข่าวธุรกิจเนี่ย การประกาศปิดบริษัทย่อยในตลาดเพื่อนบ้าน มันสะท้อนถึงการยอมแพ้ ถอยทับ หรือแปลว่าธุรกิจกำลังถดถอยในเวทีภูมิภาคหรือเปล่าครับ เอาจริงๆ เป็นมุมมองที่คนทั่วไปมักจะตั้งข้อสังเกตกันค่ะ แต่ถ้าเราเจาะลึกเข้าไปดูเจตนารมณ์และหลักการบริหารจัดการเงินทุน หรือ capital efficiency ขององค์กรขนาดใหญ่ มันเป็นยังไงครับ นี่ไม่ใช่การชูธงขาวยอมแพ้แน่นอนค่ะ แต่เป็นความเฉียบขาดในการบริหารจัดการพอร์ตโฟลิโอมากกว่า ความเฉียบขาดที่ว่านี้มันส่งผลดียังไงครับ ต้องอธิบายว่าบริษัทย่อย2แห่งที่ระบุในรายงานนั้น เป็นส่วนที่ไม่ได้มีกิจกรรมทางธุรกิจหลักที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำแล้วค่ะ การตัดสินใจยุติกิจการก็เหมือนกับการตัดกิ่งไม้ที่แห้งตายทิ้งไปนั่นแหละค่ะ เพื่อลดต้นทุนส่วนเกินและภาระค่าใช้จ่ายแฝงที่ไม่จำเป็น คือไม่ได้กระทบธุรกิจหลักเลย ใช่ค่ะ เป็นการทบทวนกลยุทธ์เพื่อนำเงินทุนและทรัพยากรบุคคลกลับมาโฟกัสในจุดที่สร้างผลตอบแทนได้ดีกว่า โดยที่ไม่กระทบกับโครงสร้างธุรกิจหลักที่ยังดำเนินการอยู่เลยแม้แต่น้อยค่ะ เข้าใจเลยครับ เหมือนจัดระเบียบกระเป๋าเงินในแต่ประเทศใหม่ อุดรอยรั่วที่ไม่จำเป็น ซึ่งกระบวนการสะสางทางกฎหมายเหล่านี้ก็คาดว่าจะใช้เวลาดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในอีกประมาณ 3 ปีข้างหน้าค่ะ ถ้างั้นคำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วกระแสเงินสดและทรัพยากรที่มหาศาลในประเทศเขาเอาไปเทิร์นเป็นกลยุทธ์อะไรต่อ นั่นสิคะ น่าสนใจมาก เพราะเมื่อเรารู้แล้วว่าตัวเลขขาดทุนมาจากการตีมูลค่าสต็อกไม่ใช่เงินสดสูญหาย เครื่องยนต์ที่แท้จริงมีแผนจะวิ่งต่อไปยังไง เรามาชำแหละกันทีละกลุ่มยุทธศาสตร์เลยครับ ได้เลยค่ะ เริ่มจากกลุ่มไหนก่อนดีคะ เริ่มที่กลุ่ม Mobility หรือธุรกิจน้ำมันและสถานีบริการ PTT Station ก่อนเลยครับ ภาพรวมตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับกลุ่ม Mobility ปริมาณการจำหน่ายน้ำมันในไตรมาส 2 หดตัวลง 16% เมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ค่ะ เหลือระดับไหนครับ เหลือที่ระดับ 5,579 ล้านลิตรค่ะ สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากปัจจัยด้านฤดูกาลนะคะ เพราะเป็นช่วงที่มีวันหยุดยาวต่อเนื่อง มีพายุฝนทำให้การเดินทางเชิงพาณิชย์และภาคการเกษตรลดลง ก็คือหน้าฝนคนขับรถน้อยลงว่างั้นเถิด ใช่ค่ะ แต่ภายใต้ตัวเลขที่ลดลงนี้ บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองเห็นแสงสว่างตรงที่ว่าค่าการตลาดหรือ Marketing Margin ที่ถูกกดดันอย่างหนักจนเหลือ 0.27 บาทนั้น ครับ มันมีแนวโน้มยังไงต่อครับ มันมีแนวโน้มที่จะเริ่มฟื้นตัวกลับเข้าสู่กรอบปกติเฉลี่ยบริเวณ 1 บาทต่อลิตรในระยะถัดไปค่ะ แปลว่าเมื่อแรงกดดันจากทิศทางราคาพลังงานโลกคลี่คลายธุรกิจนี้ก็จะกลับมาเดินเครื่องผลิตกระแสเงินสดได้ตามปกติเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ แปลว่าฝั่งน้ำมันแค่รอเวลาให้ปัจจัยชั่วคราวผ่านพ้นไป แต่ถ้าพูดถึงเครื่องยนต์ที่เป็นเรือธงในการทำกำไรจริงๆ ดูเหมือนจะเป็นกลุ่มธุรกิจไลฟ์สไตล์หรือกลุ่มค้าปลีกอาหารและเครื่องดื่มใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ กลุ่มนี้แหละคือตัวทำกำไรหลักเลย ตัวเลขที่รายงานออกมาถือว่าแข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะคาเฟ่ Amazon ที่ทำสถิติจำหน่ายนิวไฮถึง 117 ล้านแก้วในไตรมาสเดียว เติบโตขึ้น 4.5% จากไตรมาสก่อนหน้า โตไม่หยุดจริงๆค่ะแบรนด์นี้ แถมยังเห็นการขยายสโตร์รูปแบบใหม่ๆ อย่างการเปิดแฟลกชิพสโตร์ย่านอารีเพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายขึ้นด้วย ใช่เลยค่ะ กลุ่มธุรกิจไลฟ์สไตล์คือป้อมปราการที่แข็งแกร่งและเป็นแหล่งกำไรที่สำคัญมากๆ และที่น่าสนใจในเชิงยุทธศาสตร์ก็คือ การขยายตัวผ่านการจับมือพันธมิตร หรือ Partnership Model ค่ะ มีแบรนด์ไหนเข้ามาบ้างครับ อย่างล่าสุดที่เราเห็นข้อมูลการทำข้อตกลงกับทาง Minor Food เพื่อดึงเอาแบรนด์ร้านอาหารและขนมยอดฮิต ไม่ว่าจะเป็น The Pizza Company, Dairy Queen, The Steak and More โอ้โห ของกินยอดฮิตทั้งนั้นเลย ใช่ค่ะ ไปจนถึงร้านราเมนเข้ามาเปิดสาขาในพื้นที่สถานีบริการน้ำมันเลยค่ะ การเอาแบรนด์อาหารระดับนี้เข้าไปอยู่ในสถานีบริการน้ำมัน มันเปลี่ยนสมการทางธุรกิจยังไงครับ ยังไงเหรอคะ นั่นแหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เป้าหมายของการทำแบบนี้คือการยืดระยะเวลาพำนักหรือ dwell time ของลูกค้าค่ะ คือให้อยู่นานขึ้น ใช่ค่ะ จากเดิมที่เป็นแค่จุดแวะพักหรือ pit stop สำหรับทำธุระด่วน ยุทธศาสตร์นี้เขาต้องการเปลี่ยนสถานีบริการให้กลายเป็น food and lifestyle destination หรือจุดหมายปลายทางในการใช้ชีวิตแบบเต็มรูปแบบเลย ลองนึกภาพดูว่า ถ้ามีร้านพิซซ่าหรือร้านสเต็กครอบครัวเปิดอยู่ ลูกค้าอาจจะตัดสินใจแวะทานมื้อเที่ยงที่นี่ ใช้เวลาเพิ่มเป็น 45 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง แล้วระหว่างรอคิวก็อาจจะเดินไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ หรือซื้อกาแฟติดมือกลับไปกินบนรถอีกแก้ว กลายเป็นวงจรการใช้จ่ายหรือ cross selling ที่เกิดขึ้นภายในพื้นที่เดียวกันเลยนะครับ เป๊ะมากค่ะ ซึ่งยุทธศาสตร์ทั้งหมดนี้ชัดเจนมากว่าทำไปเพื่อตั้งเป้าผลักดันอัตรากำไร หรือ EBITDA margin ของกลุ่มไลฟ์สไตล์ให้อยู่ในกรอบ 28-30% ค่ะ ถือเป็นอัตรากำไรที่สูงมากนะครับ สูงมากค่ะ แถมยังมีเสถียรภาพกว่าการขายน้ำมันเพียงอย่างเดียวด้วย เป็นการ transform พื้นที่เชิงพาณิชย์ที่ชาญฉลาดมากครับ แล้วถ้าพูดถึงเครื่องยนต์แห่งอนาคตที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ นั่นก็คือกลุ่มธุรกิจ EV และ Digital Infrastructure หรือยานยนต์ไฟฟ้านั่นเอง ใช่ค่ะ กลุ่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ ข้อมูลจากรายงานระบุว่าเครือข่ายสถานีชาร์จ EV Station Plus ทะลุหมุดหมาย 1,300 สาขาครอบคลุมทั่วประเทศไปเรียบร้อยแล้ว ครองแชมป์เครือข่ายใหญ่ที่สุดในไทยเลยนะคะ แถมยังชูไฮไลท์การเปิด EV Hub หรือสถานีชาร์จขนาดใหญ่ อย่างที่ Enco Terminal ที่มีกำลังไฟรวมสูงถึง 940 กิโลวัตต์อีกต่างหาก โหกำลังไฟมหาศาลมาก คือทุ่มลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหนักขนาดนี้ สัญญาณผลตอบแทนมันเป็นยังไงบ้างครับ ต้องบอกว่าการปูพรมสถานีชาร์จ EV เนี่ยเป็นการวางเดิมพันกับโครงสร้างพื้นฐานสำหรับทศวรรษหน้าเลยนะคะ เหมือนสร้างรากฐานไว้รอเลย ใช่ค่ะ คือในอดีตปัญหาขน EV คือไก่กับไข่ คนไม่กล้าซื้อรถเพราะไม่มีที่ชาร์จ คนไม่กล้าทำที่ชาร์จเพราะไม่มีรถ เรื่องคลาสสิกเลยครับ แต่การที่บริษัทระดับนี้กล้าทุบกระปุกลงทุนสร้างเครือข่ายถึง 1,300 แห่ง มันคือการแก้ปัญหานี้โดยตรงเลยค่ะ แล้วผลตอบรับมันโอเคไหมครับ สิ่งที่สะท้อนกลับมาและน่าจับตามองมากคือ อัตราการใช้งาน reutilization rate ค่ะ
อัตราการใช้งานมันเพิ่มขึ้นตามปริมาณรถใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ เมื่อจำนวนรถ EV บนท้องถนนเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด อัตราการเข้ามาชาร์จต่อตู้ก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนเริ่มเข้าใกล้จุดคุ้มทุนหรือ break even point ในระดับปฏิบัติการแล้วค่ะ อ๋อ แปลว่าผ่านช่วงลงทุนหนักๆไปแล้ว อ่าฮะ นั่นหมายความว่าหลังจากที่แบกรับต้นทุนการลงทุนหรือ capex มาตลอด เมื่อผ่านจุดคุ้มทุนไปได้ โครงสร้างนี้จะเปลี่ยนเป็นรายได้ประจำหรือ recurring revenue ที่เป็นเสือนอนกินในอนาคตอันใกล้เลยค่ะ โห น่าสนใจมากครับ เมื่อเราเห็นภาพการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานและยุทธศาสตร์ที่รับลูกกันทั้งฝั่งไลฟ์สไตล์และ EV ขนาดนี้แล้ว นักลงทุนน่าจะอยากรู้มุมมองจากผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมคะ ใช่เลยครับคำถามสำคัญที่บรรดานักลงทุนน่าจะอยากรู้ที่สุดคือ มุมมองจากสถาบันการเงินชั้นนำหรือบรรดานักวิเคราะห์ เขามองมูลค่า และการประเมินทิศทางของบริษัทนี้ในกระดานตอนนี้ยังไงบ้างครับ คือถ้าเราสังเคราะห์มุมมองแบบรวมศูนย์หรือ consensus จากแบบจำลองการประเมินมูลค่าของสถาบันการเงินชั้นนำหลายแห่งนะคะ ครับ เสียงส่วนใหญ่เขาว่ายังไงคะ เสียงส่วนใหญ่ประเมินไปในทิศทางเดียวกันเลยว่าผลขาดทุนในไตรมาส 2 ที่เพิ่งประกาศออกมานั้น คือจุดต่ำสุดของปีหรือ bottom out ไปเรียบร้อยแล้ว แปลว่าฝั่งนักวิเคราะห์เขามองข้ามตัวเลขขาดทุน1,000 กว่าล้านนี้ไปแล้วหรอ ใช่มองข้ามไปเลย เพราะอะไรคะ เพราะหลักการวิเคราะห์มูลค่ากิจการ เขาจะดูที่กระแสเงินสดหลักจากการดำเนินงาน หรือ core cash flow เป็นหลักค่ะ อ๋อ อย่างที่เราย้ำกันตั้งแต่ตอนต้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ One Stock Loss เป็นรายการทางบัญชี ที่ไม่กระทบเงินสดในกระเป๋าธุรกิจ ยังดำเนินต่อไปได้ปกติ และคำแนะนำการลงทุนตอนนี้คืออะไรครับ สถาบันการเงินชั้นนำจึงยังคงคำแนะนำไปในทิศทางซื้อ หรือทยอยสะสมคือ outperform หรือ buy นี่แหละค่ะ แล้วราคาเป้าหมายล่ะครับ เขาประเมินไว้ที่เท่าไหร่ มีการประเมินราคาเป้าหมายพื้นฐานเชิงกลยุทธ์ล่วงหน้า ไว้ในกรอบตั้งแต่ 14.20 บาท ไปจนถึง 15.90 บาทค่ะ แล้วถ้ามองแบบบวกมากๆล่ะครับ สำหรับบางแบบจำลองที่มองเชิงบวกสุดๆ ต่อการฟื้นตัวของค่าการตลาด ก็ให้กรอบเป้าหมายไปถึง 17.90 ถึง 18.00 บาทต่อหุ้นเลยทีเดียวค่ะ โอ้โหกับฟื้นตัวกว้างมากทีเดียว ผมเห็นได้เอกสารรายงานมีนักวิเคราะห์การกรอบแนวรับแนวต้าน ทางเทคนิคเชิงกลยุทธ์เอาไว้ด้วยครับ อ่าฮะ ตัวเลขแนวรับอยู่ตรงไหนบ้างคะ เขาประเมินโซนแนวรับแรกบริเวณ 12.60 ถึง 12.80 บาทครับ ซึ่งระบุว่าเป็นโซนเส้นค่าเฉลี่ยประคองตัว EMA 200 วัน แล้วถ้าหลุดตรงนั้นล่ะคะ ถ้าราคาปรับตัวลงลึกกว่านั้น จะมีโซนแนวรับความปลอดภัยสูง หรือ High Margin of Safety ที่บริเวณ 12.00 ถึง 12.20 บาทครับ แต่ผมสงสัยนิดนึงครับ ในมุมมองเชิงวิเคราะห์ตัวเลขแนวรับมันมีความหมายยังไงครับทำไมถึงเรียกว่าแนวรับความปลอดภัยสูง คือความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ตัวเลขนี้ มันเริ่มขยับเข้าใกล้ขอบเขตของมูลค่าทางบัญชีหรือ book value ที่ระดับประมาณ 9.70 บาทเข้าไปทุกทีค่ะ อ๋อ แปลว่าราคาหุ้นมันถูกลงมาจนใกล้เคียงกับมูลค่าสินทรัพย์จริง ๆ แล้ว ใช่ค่ะ ในภาษานักลงทุนการที่ราคาหุ้นของบริษัทระดับชาติ ที่มีโครงสร้างพื้นฐานครอบคลุมทั่วประเทศ ปรับตัวลงมาใกล้เคียงกับมูลค่าสินทรัพย์สุทธิทางบัญชี มันสร้างจุดที่เรียกว่า margin of safety ที่กว้างมากค่ะ มันแปลว่าอะไรครับในทางปฏิบัติ มันหมายความว่านักลงทุนกำลังซื้อหุ้นในราคาที่แทบจะเท่ากับมูลค่าของที่ดิน ถังน้ำมัน สถานีบริการ และร้านกาแฟรวมกัน โดยยังไม่ทันได้คิดรวมมูลค่าแบรนด์ หรือความสามารถในการทำกำไรในอนาคตเลยค่ะ เหมือนซื้อของแถมแบรนด์ระดับประเทศไปฟรีๆเลยนะครับแบบนี้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ มีอะไรน่ากังวลหรอคะ คือการที่จะมีคนเข้าไปสะสมหุ้นในจังหวะที่บริษัทเพิ่งประกาศตัวเลขขาดทุนระดับพันล้านออกมาสดๆร้อนๆแบบนี้ มันดูน่ากลัวใช่ไหมคะ ใช่ครับ มันไม่เหมือนกับการที่เราพยายามเอามือเปล่าไปรับมีดที่กำลังหล่นลงมา หรือที่ฝรั่งเรียกกันว่า catching a falling knife เหรอครับ ความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหน เป็นการตั้งคำถามที่สะท้อนความระมัดระวังได้ดีมากๆค่ะ คือการรับมีดที่กำลังหล่นเนี่ย มันคือการเข้าไปซื้อในตอนที่ปัจจัยพื้นฐาน หรือกลไกการทำกำไรมันพังทลายลงอย่างถาวรค่ะ อ๋อ แต่กรณีนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเหรอครับ ไม่ใช่ค่ะ หลักการวิเคราะห์ที่ต้องนำมาพิจารณาควบคู่กันในกรณีนี้คือคำว่า fully priced in หรือข่าวร้ายได้สะท้อนเข้าไปในราคาแล้วค่ะ คือคนในตลาดเขารู้กันหมดแล้ว ใช่ค่ะ ตลาดทุนเป็นเครื่องมือที่มองไปข้างหน้าหรือ forward looking ข่าวร้ายเรื่องการขาดทุนทางบัญชีจากการประเมินมูลค่าสต็อกน้ำมัน มันถูกคาดการณ์และรับรู้เข้าไปในราคาที่ร่วงหล่นลงมามากก่อนหน้านี้พอสมควรแล้วค่ะ อ๋อ
พอข่าวออกราคาก็เลยไม่ตกใจแรงแล้ว อ่ะฮะ ดังนั้นการพิจารณาในโซนแนวรับทางเทคนิคตามที่สถาบันประเมินไว้ มันจึงไม่ใช่การรับมีดค่ะ แต่คือการมองข้ามช็อตไปที่ปัจจัยที่จะมาค้ำยัน ซึ่งก็คือกระแสเงินสดจากธุรกิจไลฟ์สไตล์และการปักหมุด EV ที่แข็งแกร่งนั่นเอง ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งเหล่านี้แหละที่จะกลายเป็นสปริงบอร์ดให้เกิดการฟื้นตัวในครึ่งปีหลังค่ะ เข้าใจกลไกทะลุโปร่งเลยครับ สรุปคือตลาดรับรู้ข่าวร้ายทางบัญชีไปแล้ว และกำลังชั่งน้ำหนักรอการฟื้นตัวของกระแสเงินสดที่แท้จริง ใช่ค่ะ มองเกมขาดมาก เอาละครับ เพื่อเป็นการรวบยอดการพูดคุยของเราในวันนี้ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญสั้นๆ ก็คือ หุ้นยักษ์ใหญ่ตัวนี้เพิ่งก้าวผ่านจุดต่ำสุดทางบัญชี จากผลกระทบของ Stock Loss ในไตรมาส 2 ไปแล้ว ผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้ว แต่ภายใต้ตัวเลขขาดทุนนั้น กระแสเงินสดจากการดำเนินงานหลักยังคงแข็งแกร่ง ป้อมประการใหญ่อย่างคาเฟ่อเบซอนก็ทำสถิติใหม่ทะลุ 117 ล้านแก้ว ใช่ค่ะ โตไม่สนงบน้ำมันเลย แถมยังมีการเร่งปักหมุดโครงสร้างพื้นฐาน EV Station Plus ทั่วประเทศอีก สิ่งเหล่านี้แหละครับคือเครื่องยนต์หลักที่จะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตรอบใหม่ เมื่อค่าการตลาดกลับสู่ภาวะปกติในครึ่งปีหลังครับ เป็นการสรุปที่ครบถ้วนและเห็นภาพชัดเจนมากค่ะ ก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ ทีมงานเบื้องหลังต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนจากผู้ฟังทุกท่าน ผ่านฟีเจอร์ Super Thanks มากๆนะครับ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถือเป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้มุดงานอย่างพวกเรา มีแรงไปขุดคุยรวบรวมและย่อยชุดข้อมูลเชิงลึกแบบนี้มานำเสนอกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ เป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆค่ะ และแน่นอนครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราแกะรอยกันมาสำหรับนักลงทุนที่ติดตามสถานการณ์ของตลาดทุนอยู่ คิดว่าราคาหุ้นที่ย่อตัวลงมาทดสอบบริเวณแนวรับ 12.60 ถึง 12.80 บาทในรอบนี้ ถือเป็นโอกาสในการทยอยสะสมเพื่อรอรับการฟื้นตัวในครึ่งปีหลังหรือไม่ น่าคิดนะคะว่าแต่ละท่านจะมองยังไง หรือมีปัจจัยความเสี่ยงอื่นที่ต้องระวัง สามารถพิมพ์แชร์มุมมองความคิดเห็น ไว้ในกล่องข้อความด้านล่างได้เลยนะครับ เราตั้งใจอ่านทุกคอมเมนต์เพื่อนำมาแลกเปลี่ยนกันครับ และก่อนจะจบการเจาะลึกชุดข้อมูลในวันนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งประเด็นหนึ่งให้ผู้ฟังทุกท่าน ลองนำไปขบคิดต่อยอดกันดูค่ะ มีประเด็นปิดท้ายด้วย เชิญเลยครับ คือถ้าเรามองภาพจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่กำลังประกอบร่างกันอยู่ ปัจจุบันองค์กรนี้กำลังอยู่ในจุดตัดของการเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะ ยังไงครับ จากภาพจำเดิมที่เราเคยมองเขาเป็นบริษัทขายน้ำมันที่มีร้านกาแฟตั้งอยู่ด้วย สู่การเป็นบริษัทค้าปลีกไลฟ์สไตล์และโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่บังเอิญมีพลังงานขาย โห เป็นนิยามที่พลิกมุมมองเลยนะครับเนี่ย ลองจินตนาการไปไกลกว่านั้นดูนะคะ ในอนาคตเมื่อแอปพลิเคชันและแพลตฟอร์มดิจิทัลถูกนำมาเชื่อมโยงกันอย่างเต็มรูปแบบ ข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภคหรือ Data มหาศาล ทั้งจากคนที่แวะมากินกาแฟ100 กว่าล้านแก้ว แล้วก็คนที่มาเสียบปลั๊กชาร์จรถ EV นานครึ่งชั่วโมง ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงคนที่มาใช้จ่ายในร้านอาหารพันธมิตรด้วย Data มหาศาลระดับชาติเหล่านี้ อาจจะกลายเป็นบ่อน้ำมันหลุมใหม่ ที่มีมูลค่ามหาศาลและจับต้องไม่ได้ ยิ่งกว่าน้ำมันดิบที่เก็บอยู่ในถังใต้ดินเสียอีกค่ะ จริงด้วยครับ ข้อมูลพฤติกรรมคนนี่แหละ คุมทรัพย์ยุคใหม่เลย นี่ต่างหากล่ะค่ะ คือสินทรัพย์ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ง่าย ๆ ในระยะยาวค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ